ขอเสียงปรบมือให้หน่อยค่ะเป็นไงบ้างคะแค่นี้หนูเหนื่อยแล้วค่ะแค่นี้หนูแบบหายใจไม่ทันแล้ว บอกแล้วว่ามันไม่ต้องเล่นใหญ่แต่ว่าต้องเล่นมาจากอินเนอร์ข้างในเพราะ